วิทมมาจากทางยูนิเซฟนะคะวิจะขอให้คุณปั่นช่วยทำยูนิเซฟ Art for the Future ค่ะโดยคุณปั่นได้หัวข้อเป็น Domestic Violence ค่ะจริงๆแล้วในหัวข้อ domestic violence ที่เขาส่งมาเนี่ยมันมีหัวข้อแยกอยู่อีก3อันในนั้นก็คือ physical abuse verbal abuse แล้วก็ sexual abuse ความรุนแรงทางกายวาจาและเพศซึ่งปั่นรู้สึกว่าปั่นอยากจะเล่นในประเด็น sexual abuse เพราะปั่นรู้สึกว่าถ้ามันมี sexual abuse แล้วเนี่ยกว่าจะไปถึงจุดที่มี sexual abuse มันย่อมต้องเคยมี verbal abuse หรือว่า physical abuse มาก่อนมันเป็นยอดของแบบสิ่งเลวร้ายต่างๆทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราส่งไป2สเก็ตช์ในสเก็ตช์แรกของเราก็เลยออกมาเป็นรูปนี้เป็นขาครอปของผู้หญิงแล้วก็แบบมีมือจับที่ข้อเท้ากำลังถอดถุงเท้าออกซึ่งเราคิดว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยากจะสื่ออะไรแต่สเก็ตช์นั้นไม่ผ่านเพราะว่าเขาบอกว่าดูแล้วมันส่อไปในทางนั้นมากเกินไปสเก็ตอีกอันนึงของเราเป็นสเก็ตเรื่องความรุนแรงทางกายมันเป็นรูปเด็กจับมือพ่อแม่แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่อยู่หน้าสุดมีรอยมือรอยตบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มแบบเราค่อนข้างชอบ composition ของสเก็ตนี้เราคิดว่าเราเล่น composition สเก็ตนี้ได้ก็เลยแบบหยิบรูปนั้นมาแล้วเราก็ใส่เรื่องทั้ง3เรื่องลงไปในนั้นก็คือเราให้มือขวาเนี่ยเป็นคุณแม่จับมือซ้ายเป็นคุณพ่อจับในส่วนของมือซ้ายเนี่ยเราเอาเรื่องของคอมโพสที่จับข้อเท้าอะมาเล่นกับข้อมือแทนแต่ว่าเพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้นเราก็เลยให้เด็กคนนั้นใส่ยูนิฟอร์มแบบแขนยาวแล้วถกยูนิฟอร์มลงมาข้างล่างในส่วนของแขนขวาเราให้เด็กจับมือแม่ในมือด้านเนี้ยที่จับมือแม่เนี่ยเราก็เลยให้แบบว่าเล็บของแม่เนี่ยเป็นเล็บสีชมพูเพื่อแบบอินดิเคตว่าเขาเป็นคนทำแล้วก็ด้านนี้เนี่ยข้างใต้แขนเสื้อเนี่ยก็เลยแบบมีสีชมพูแพรมขึ้นมานิดนึงประมาณว่ามันอยู่ข้างในใจของเราอะคือเราคิดว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงเพื่อที่จะให้คนรู้สึกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ในตาเปล่ามันดูเป็นปกติเราก็เลยเลือกใช้สีโทนเย็นในการครอบคลุมภาพทั้งภาพแล้วในส่วนที่เป็นรอยของการโดนบีบคอโดนจับต่างๆความรุนแรงอะเราใช้สีโทนร้อนก็คือสีชมพูตอนแรกเราตั้งใจจะใช้สีแดงแต่ว่าเราคิดว่าเรายังอยากสื่อถึง love อยู่อะมันมีความรักและสายสัมพันธ์ในสิ่งนี้เราก็เลยใช้สีชมพูดีกว่าแล้วก็พูดถึงแบดจ์ที่อกของเด็กหน่อยแบดจ์ที่อกของเด็กเนี่ยเราได้อินสปายมาจากตอนที่เราคุยกับหลายๆคนแล้วเราพบว่าชีวิตประสบความสำเร็จและเป็นเด็กดีเรียนเก่งแต่ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดนั้นได้เนี่ยพ่อแม่เขาทำอะไรเยอะมากแล้วพ่อแม่เขาก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีหลักฐานให้เห็นอยู่ทนโทษว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบลูกฉันเข้ามหาลัยได้ลูกฉันเป็นหมอดังนั้นสิ่งที่ฉันทำมันก็ต้องถูกสิในนามของความกตัญญูเอาคำนี้มาขู่เด็กว่าถ้าเธอไม่เลี้ยงพ่อแม่ถ้าเธอไม่ส่งเงินถ้าเธอไม่แบบไปขายบริการมาเลี้ยงพ่อแม่เธอเป็นเด็กไม่กตัญญูพ่อแม่เป็นพระในบ้านว่านอนสอนง่ายลูกกตัญญูเราถูกทำให้คิดว่าคำเหล่านี้เป็นคำในแง่บวกเหมือนพอเราเห็นผู้ใหญ่ทำอะไรผิดชัดเจนมากๆอะแล้วเราไปเถียงอะแล้วเขาก็บอกว่าทำไมเธอเป็นเด็กก้าวร้าวอย่างเงี้ยทำไมเธอถึงไม่ว่านอนสอนง่ายเด็กมันก็จะรู้สึกผิดเพราะว่าแบบเราทำผิดโซเชียลนอร์มเรารู้ว่าเราพูดอย่างนี้ออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ความเห็นที่ป๊อปปูล่าและเราไม่ได้หมายความว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะมีแต่ข้อแย่นะแต่ว่านี่เรากำลังเล่าเรื่องงานที่มันเนกาทีฟเราก็เลยดึงจุดเนกาทีฟของมันออกมาคือคิดยังไงกับการ domestic abuse อะแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นสิ่งธรรมดาแหละแล้วบางคนก็ไม่รู้ซ้ำว่ามันคือการ abuse บางคนนึกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ทำกันมานานแล้วเป็นสิ่งที่สมควรทำเป็นสิ่งที่บางคนคิดว่าไม่ทำไม่ได้ด้วยซ้ำไปถ้าไม่ทำเหมือนก็ละเลยลูกเราจำได้ว่าแกตั้งสเตตัสว่าแบบถ้าเกิดแกตายคือพ่อแกฆ่าแกมาอาละวาดเมายาหรืออะไรสักอย่างมันบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยจะมาลงไม้ลงมือจนเราจำเขาดูน่ากลัวคนข้างบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยนะแล้วเหมือนเราก็เลยไปคว้าฟุตเหล็กเราก็เลยฟาดพ่อก็เลยเกิดการต่อสู้กันแต่ความจริงเหมือนพ่อก็เสียใจนะเหมือนพ่อก็ร้องไห้ด้วยก็เป็นเรื่องในครอบครัวเนาะเพราะมันค่อนข้างส่วนตัวพอจะพูดกับใครเขาก็แบบมันก็เขาก็จะมองเราไม่ดีรู้สึกว่าแบบมันไม่มีใครแบบเราไม่เหลือใครแล้วอะไรเงี้ยแม้แต่แบบคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดอ่ะเขาก็ยังใช่ทำกับเราใช่เรารู้สึกแบบเราโดดเดี่ยวมากอะไรเงี้ย
เขาเป็นญาติเขามาจับมือเรา แต่เราก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว ถามว่าในครอบครัวมันจะเป็นเรื่องการพูดอะไรอย่างนี้มากกว่า เช่นแบบพ่อพี่เป็นคนใจร้อนมากคือตอนป .6 เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีความรู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตายแต่เรารู้สึกว่าแม่ไม่เข้าใจเราจำได้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกตกใจหรืออะไรนะก็แบบเย็นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนจากความรุนแรงเป็นการละเมิดดีกว่า like verbal abuse ถ้าเอาตามกฎของที่อังกฤษมันมีพรบออกมาว่าแบบไม่จำเป็นต้องแบบตะคอกด่าหรืออะไรเราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าใช่ป่ะหมอก็บอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าแม่จะเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วแบบเขาก็คงต้องการที่ระบายอ่ะแม่ก็เหมือนด่าเขาว่าแบบเหนื่อยใจแทบขาดแล้วนะหนูไม่ทำอะไรเลยวันๆเลวไหลไร้สาระอะไรปัญญาอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะปลายทางของงานเนี้ยมันแค่เนี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราไปคุยกับคนมามันเป็นภาพกว้างแบบนี้ซึ่งโอเคเราอาจจะไม่ได้ใช้มันในงานนี้แต่ว่ามันทำให้เราเหมือนมีอินไซต์มากขึ้นนะว่าเบื้องหลังความคิดตรรกะของคนต่างๆที่มีส่วนร่วมให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะเขาคิดอะไรแบบเราเข้าใจไปถึงแบบมุมมองของพ่อแม่เราเข้าใจมุมมองของบริบทสังคมเราเข้าใจอะไรต่างๆก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบว่าสนใจในตัวงานนี้แล้วก็มาฟังคอนเซปต์แล้วก็ต่างๆนางานชิ้นนี้เนี่ยจะถูกจัดโชว์อยู่ที่ Yellow House ถึงวันเวลาต่างๆดังกล่าวที่เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนไปดูกันแล้วก็ไปชมงานของศิลปินคนอื่นๆด้วยก็ขอบคุณที่สนับสนุนเราขอบคุณที่สนับสนุนศิลปินคนอื่นแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปที่งานแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราดูหน่อยก็ได้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ